ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกไม่ใช่เป้าหมายเล่นๆของสหรัฐที่สำคัญสหรัฐจะสานสัมพันธ์ระหว่างภูมิภาคอินโดแปซิฟิกกับยูโรแอตแลนติกที่เป็นฐานที่มั่นขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้รวมทั้งกับภูมิภาคอื่นๆต่อไปให้มากยิ่งขึ้นนี่คือคำประกาศวิสัยทัศน์ของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐซึ่งมีกำหนดการเยือนเอเชียในช่วงเดือนพฤษภาคม 2565 และยังเทียบเชิญชาติสมาชิกอาเซียนให้เดินทางไปยังสหรัฐเพื่อร่วมประชุมยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกที่อาจจะกลายเป็นนาโต้2แห่งเอเชียอันเป็นผลพวงมาจากการเดินเกมของเหล่าชาติมหาอำนาจในสภาวะโลกที่กำลังเผชิญกับวิกฤตปมขัดแย้งที่เพิ่มสูงขึ้นยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกคืออะไรแล้วไทยเข้าไปเกี่ยวพันกับทิศทางอนาคตโลกนี้ได้อย่างไรประเด็นทั้งหมดนี้เป็นเช่นไรวันนี้เรามาติดตามกันครับสหรัฐกำหนดพื้นที่ยุทธศาสตร์ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกทอดยาวจากชายฝั่งแปซิฟิกไปจรดมหาสมุทรอินเดียเป็นที่อาศัยของผู้คนกว่ากึ่งหนึ่งของประชากรโลกมีขนาดเศรษฐกิจเกือบ2 ใน 3ของเศรษฐกิจโลกและเป็นที่ตั้งของ7กองทัพใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งมีทหารอเมริกันประจำการอยู่ในภูมิภาคนี้มากกว่าที่อื่นใดนอกประเทศสหรัฐนี่คือแถลงการของสถานทูตสหรัฐและสถานกงสุลในประเทศไทยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2515 ซึ่งเป็นการถอดจากนโยบายของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐที่หารือกับผู้นำกลุ่มภาคี4ชาติคอร์สคือสหรัฐญี่ปุ่นอินเดียและออสเตรเลียเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2564 นำมาสู่การกำหนดนโยบายด้านการต่างประเทศของสหรัฐทางนี้สหรัฐจัดวางกำลังตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็น3พื้นที่คือพื้นที่มหาสมุทรอินเดียพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกและพื้นที่อาเซียนโดยพื้นที่อาเซียนเป็นศูนย์กลางเพราะเป็นผืนแผ่นดินที่เป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงทั้งมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งมีทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยเชื่อมต่อทางนี้สหรัฐวางกำลังทั้ง3พื้นที่นี้ไว้โดยมหาสมุทรอินเดียสหรัฐมีกองเรือที่5ปฏิบัติการเป็นประจำมาอย่างยาวนานการจัดการกำลังเพื่อรับผิดชอบพื้นที่นี้ประกอบไปด้วยสหรัฐอังกฤษออสเตรเลียญี่ปุ่นและอินเดียหรือที่เรียกว่ากลุ่มคอร์สบวกกับอังกฤษที่เป็นสมาชิกกลุ่มออคัสขณะที่สหรัฐวางกำลังในภูมิภาคมหาสมุทรแปซิฟิกโดยมีกองเรือที่7ปฏิบัติการเป็นประจำอยู่อย่างถาวรและยังมีฐานทัพของสหรัฐอยู่ที่เกาหลีใต้ญี่ปุ่นเกาะกวมและฟิลิปปินส์อีกด้วยโดยสหรัฐวางให้ญี่ปุ่นเป็นตัวเชื่อมระหว่างภูมิภาคของมหาสมุทรอินเดียมหาสมุทรแปซิฟิกและภูมิภาคอาเซียนล่าสุดฟูมิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเดินทางเยือนอาเซียนเริ่มต้นจากอินโดนีเซียเวียดนามและไทยก่อนเดินสายทั่วยุโรปหวังกระชับความร่วมมือใกล้ชิดท่ามกลางความหวั่นวิตกรัสเซียลุกลามยูเครนหนักซึ่งผู้นำญี่ปุ่นและไทยต่างเรียกร้องให้สิ้นสุดการเป็นปรปักษ์พร้อมกับเสนอความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทางนี้ญี่ปุ่นเป็นชาติแรกที่ร่วมคว่ำบาตรรัสเซียและออกคำสั่งอายัดทรัพย์สินของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียรวมถึงคนใกล้ชิดหลังส่งกำลังทหารบุกโจมตียูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2515 ขณะที่รัสเซียประกาศห้ามชาวญี่ปุ่น63คนรวมถึงฟูมิโอะคิชิดะนายกรัฐมนตรีโยชิมาสะฮายาชิรัฐมนตรีต่างประเทศโนบุโอะคิชิรัฐมนตรีกลาโหมฮิโรคาสึมัตสุโนะหัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเดินทางเข้าประเทศรัสเซียนอกจากนี้ญี่ปุ่นยังถูกจัดเป็น1ใน26ประเทศที่ไม่เป็นมิตรของรัสเซียด้วยทั้งนี้ระหว่างการปฏิบัติภารกิจเยือนอาเซียนของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นด้านกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นระบุว่าพบกองเรือรบของจีน8ลำเป็นเรือพิฆาตเรือฟริเกตและเรือบรรทุกเครื่องบินเหลียวหนิงแล่นผ่านช่องแคบมิยาโกะที่อยู่ระหว่างเกาะมิยาโกะและโอกินาวา
ทางตอนใต้ของญี่ปุ่นเส้นทางสำคัญสู่มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกในวันที่ 2 พฤษภาคม 2515 พร้อมเชื่อว่าเป็นการตรวจสอบกิจกรรมทางทหารของสหรัฐญี่ปุ่นและชาติอื่นๆในพื้นที่โดยไม่มีการลุกล้ำดินแดนของญี่ปุ่นแต่อย่างใดโดยภูมิภาคอินโดแปซิฟิกขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจ 2 ใน 3 ของโลกย่อมจะส่งอิทธิพลมากขึ้นและมีความสำคัญต่อสหรัฐยิ่งขึ้นไปในอนาคตทำให้กลุ่มพันธมิตรทั้งคอร์สและออคัสต้องผนึกกำลังโดยยึดโยงกับอาเซียน 10 ชาติที่วันนี้ใช่ว่าทุกชาติในอาเซียนจะเอียงไปยังฝ่ายสหรัฐโดยเฉพาะอย่างเมียนมาและเวียดนามที่ค่อนข้างชัดเจนไปทางรัสเซียและกัมพูชาที่เอียงไปทางจีนขณะที่ไทยถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ทั้งสหรัฐรัสเซียและจีนรวมถึงญี่ปุ่นหมายปองเป็นพันธมิตรอย่างไรก็ตามพันธสัญญาที่ไทยร่วมลงนามเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนั่นเท่ากับว่าเท้าหนึ่งข้างของเราได้เหยียบอยู่ฝ่ายสหรัฐและยุโรปเรียบร้อยแล้วเนื่องจากเวลานี้ไทยกำลังต้องการสร้างความไว้ใจให้สหรัฐโดยเฉพาะปมประเด็นความมั่นคงของการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เครื่องบินรบขับไล่ F-35 จากสหรัฐซึ่งล่าสุดผู้แทนสหรัฐได้เดินทางมายังไทยเพื่อดูความพร้อมและทิศทางอนาคตของเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ 5 ของไทยนี้แม้จะยังมีหนทางอีกยาวไกลที่ต้องผ่านสภาของสหรัฐด้วยขณะเดียวกันนโยบายด้านความมั่นคงของไทยยังมีการจัดซื้ออาวุธสำคัญกับจีนด้วยเช่นกันโดยเฉพาะโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำลำแรกของไทยจากประเทศจีนที่ยังคงเดินหน้าโครงการแต่ในอนาคตอาจจะมีการพิจารณาสัญญาใหม่หากจีนไม่สามารถติดตั้งเครื่องยนต์เรือตามที่ระบุไว้ในสัญญาได้ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เรือของเยอรมนีถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจและจะเป็นปัญหาได้ในอนาคตเมื่อมาดูยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกทั้งสหรัฐญี่ปุ่นรัสเซียและจีนต่างก็อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเช่นเดียวกันโดยรัสเซียก็มีปมประเด็นพิพาทด้านพรมแดนเกาะคูริวกับญี่ปุ่นที่นับวันจะยิ่งเป็นประเด็นของทั้งสองชาติรวมไปถึงประเด็นของทะเลจีนใต้เกาะไต้หวันที่ทั้งสหรัฐและจีนต่างมีประเด็นพิพาทกันไปมาด้วยเหตุนี้ทำให้ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกทุกความเคลื่อนไหวเป็นเรื่องที่ต้องจับตาเพราะอย่าลืมว่าสงครามโลกครั้งที่2สมรภูมิสู้รบก็คือภูมิภาคเอเชียในมหาสมุทรแปซิฟิกนี้เช่นกันที่สำคัญประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเตรียมเยือนเกาหลีใต้และญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 20-24 พฤษภาคม 2515 และจะพบหารือแบบทวิภาคีกับผู้นำคนใหม่ของเกาหลีใต้ยุนซอกยอนที่จะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีในวันที่ 10 พฤษภาคมและพบหารือกับนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นเป็นการย้ำเตือนจุดมุ่งหมายในการสนับสนุนอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้างท่ามกลางการเดินหน้าทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือรวมไปถึงการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคและสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยังคงตึงเครียดขณะเดียวกันในวันที่ 12-13 พฤษภาคมนี้สหรัฐยังเชิญประเทศอาเซียนไปประชุมที่สหรัฐเพื่อหารือถึงสถานการณ์ระดับภูมิภาคและความร่วมมือต่อวิกฤตการณ์ของโลกที่กำลังอยู่ในห่วงของการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอีกครั้งขณะที่ไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ตัดสินใจเดินทางไปเข้าร่วมประชุมด้วยตนเองทางนี้สหรัฐกระชับไมตรีกับพันธมิตรทางสนธิสัญญา 5 ประเทศในภูมิภาคนี้อันได้แก่ออสเตรเลียญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์และไทยพร้อมทั้งกระชับความสัมพันธ์ประเทศหุ้นส่วนชั้นนำในภูมิภาครวมไปถึงอินเดียอินโดนีเซียมาเลเซียมองโกเลียนิวซีแลนด์สิงคโปร์ไต้หวันเวียดนามและหมู่เกาะแปซิฟิกนี่คือการเดินเกมหาพันธมิตรของชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐในสภาวะที่โลกกำลังสุ่มเสี่ยงเข้าสู่ยุคสงครามที่อาจจะขยายมากกว่าสงครามเย็น